เรื่องหลอกโดนหลอกให้ไปขับไล่คนออกจากบ้านโดนหลอกให้ไปตายแทนโดนหลอกให้ไปส่งยาเสพติดโดนหลอกให้เปิดบัญชีม้าโดนหลอกให้เซ็นรับสภาพหนี้โดนหลอกให้ไปเป็นนกต่อโดนหลอกให้ไปสู้เพื่อคนอื่นเมื่องานสำเร็จกลับถูกถีบหัวส่งโดนหลอกให้ไปขายตัวในซ่องโดนหลอกให้ไปลงทุนโดนหลอกให้เชื่อว่าเขายังไม่มีครอบครัวทุกคนในโลกนี้ก็เคยโดนหลอกกันมาแล้วทั้งนั้นหลอกให้